สวัสดีครับพี่โอนิติเทพคุณครับโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับคลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องโค่นคมพยัคฆ์หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Hidden Blade นะครับเป็นหนังจากประเทศจีนซึ่งก็จะเป็นหนังจีนเรื่องแรกของปี 2566 ที่เข้าฉายในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ประเทศไทยพี่โอได้รับเชิญมาชมในรอบสื่อมวลชนนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2566 ในรอบ 6 โมงเย็นครับซึ่งเป็นเวลาผิดปกติของรอบสื่อมากปกติแล้วรอบสื่อเนี่ยวันศุกร์ก็ไม่ค่อยจะมีแล้วจะมีวันจันทร์อังคารพุธเป็นหลักแล้วแถมยังเป็นรอบ 6 โมงเย็นซึ่งไม่ใช่รอบปกติของสื่อปกติจะ2 ทุ่มนะครับเอาจริงแล้วที่จริงรอบนี้เขาคือรอบแฟนสกรีนนิ่งแฟนของใครพี่โอเป็นแฟนของอาเหลียงพี่เหลียงเฉาเว่ยแต่คนดูทั่วไปเขาเป็นแฟนของคนนี้ครับหวังอี้ป๋อแล้วพี่โอก็เข้าใจแหละว่าเขาเป็นแฟนกันได้ยังไงเพราะเมื่อไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วโหหนังยาวมากหนังยาว2 ชั่วโมง 8 นาทีนะครับแล้วสิ่งที่พี่โอเข้าใจถูกต้องก็เป็นความจริงนั่นก็คือแฟนๆของหวังอี้ป๋อเนี่ยมาชื่นชมผลงานของเขาเต็มเขาเป็นคนที่มีบทบาททั้งเรื่องนะครับพี่โอไม่อยากจะพูดว่าใครเป็นพระเอกเพราะว่าพระเอกในใจของพี่โอเนี่ยก็คืออาเหลียงเฉาเว่ยอยู่ดีนะครับหนังเรื่องนี้ออกแนวสงครามอีกแล้วย้อนยุคกลับไปในปี 1930 ในยุค 30 เป็นช่วงประมาณ 4-5 ปีก่อนที่ญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้ต่อสงครามโลกครั้งที่ 2เรื่องราวกล่าวถึงเหตุการณ์ในเซี่ยงไฮ้เหตุการณ์ในก็ย้อนกล่าวไปในกวางโจวนะครับแล้วก็มีฮ่องกงก็มีประมาณนี้แหละคะแนนใน IMDb ได้อยู่น้อยนะครับไม่มากเท่าไหร่ได้ประมาณ60 เต็มร้อยจากนักวิจารณ์แล้วก็ประมาณ 6.9 เต็ม 10จากประชาชนแต่พี่โอให้สูงกว่านั้นเขาอาจจะไม่ชอบใจที่หนังเรื่องนี้เครียดพี่โอดูตอนแรกพี่โอก็ว่าเครียดมากเป็นหนังแนวสงครามแนวดราม่าแนวระทึกขวัญซึ่งจัดเต็มมากแรกๆเนี่ยดูจะบอกตามตรงว่าดูไม่รู้เรื่องเพราะหนังตัดสลับกลับไปกลับมาหนังเดี๋ยวก็กล่าวถึงช่วงนี้เดี๋ยวก็กล่าวถึงเหตุการณ์นี้เดี๋ยวก็กล่าวถึงบุคคลนี้พี่โอบอกได้แค่นี้นะครับว่าจะมีญี่ปุ่นจะเข้ามาทำความสัมพันธไมตรีกับประเทศจีนแล้วก็จะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับไต้หวันเขาจะยึดไต้หวันเป็นอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นอะไรของเขานะครับแล้ว2 คนนี้บอกแค่ว่าเขาเป็นคนจีนนะครับบอกแค่นี้แต่ถ้าบอกมากกว่านี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคนดูจะเชียร์ไม่ถูกนะครับว่าคนดูจะเลือกเชียร์ญี่ปุ่นดีเชียร์คอมมิวนิสต์ดีเชียร์พรรคก๊กมินตั๋งดีหรืออะไรสักอย่างแต่หนังเรื่องนี้เป็นหนังจีนสร้างด้วยทุนสร้าง300 ล้านหยวนแค่นี้ก็พอจะเดาได้แล้วว่าเราควรจะอยู่ข้างไหนนะครับก็ไม่รู้เป็นอะไรของจีนเหมือนกันจีนนี่ค่อนข้างจะทำหนังสงครามทีไรอย่างเราที่เป็นคนชอบดูหนังเหมือนกันก็คงจะพอจำกันได้นะครับว่าหนังประวัติศาสตร์สงครามเรื่องล่าสุดของจีนทำรายได้มหาศาลหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องนักรบ800หรือ800เมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วและเมื่อรู้สึกจะปี 2 ปีที่แล้วนี่เองเราก็เพิ่งจะได้ดูเรื่อง Railway Heroes ที่ฟอร์มเล็กกว่านะครับเป็นหนังท้องถิ่นแต่เรื่องนักรบ800เนี่ยกล่าวถึงผู้กล้าประมาณ800 คนที่ต้องยันกองทัพญี่ปุ่นไว้เมืองเซี่ยงไฮ้เช่นเดียวกันที่พี่โอถ่ายรูปมาให้ดูนี่คือโฟโต้บูธไว้บริการแฟนคลับของหนังเรื่องนี้นะครับและนี่ก็คือโปสเตอร์ซึ่งมีไว้แจกให้กับแฟนคลับเช่นเดียวกันเป็นรูปการเผชิญหน้ากันของเหลียงเฉาเว่ยกับหวังอี้ป๋อซึ่งพี่โอจะไม่บอกหรอกว่าเขาอยู่ตรงข้ามกันโดยที่ฝ่ายไหนอยู่ข้างฝ่ายไหนเป็นฝ่ายที่เราควรจะต้องเชียร์กันแน่แต่ว่าเด็กๆก็จะเชียร์แต่อี้ป๋อนะครับเพราะเด็กๆจะรู้จักกับอาเหลียงหรือพี่เหลียงของเราเนี่ยจากแค่เรื่องชางชี and the Legends of Ten Rings เท่านั้น20 เมษายนนี้พบกับดาราเหล่านี้ด้วยนะครับในโรงภาพยนตร์เรื่องราวเหมือนจะซับซ้อนถ้าเราดูตอนต้นเรื่องเราอาจจะงงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนเท่าไหร่มันจะมีจีนแผ่นดินใหญ่ที่กำลังถูกรุกรานโดยญี่ปุ่นหลังจากที่การเข้าโจมตีสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดที่เพิร์ลฮาร์เบอร์จีนก็
ถูกญี่ปุ่นย่ำยีมากขึ้นญี่ปุ่นเริ่มปฏิบัติการในเชิงรุกพยายามจะยึดครองจีนด้วยการที่จะยุแยงให้จีนเนี่ยแตกกันตอนนั้นเราก็จำได้ว่าจีนเนี่ยจะมีไต้หวันที่แตกออกไปโดยพรรคก๊กมินตั๋งนะครับทางญี่ปุ่นเขาก็เหมือนกับว่าจะดึงไต้หวันเป็นพวกแต่ที่จริงแล้วก็ตั้งใจที่จะยึดครองไต้หวันส่วน2คนนี้เนี่ยเลียงเฉาเว่ยและหวังอี้ป๋อซึ่งพี่โอจะไม่บอกเนี่ยว่าใครเป็นสายลับของฝ่ายไหนทั้งคู่ก็มีการเจรจากับญี่ปุ่นทั้งคู่เหมือนจะเป็นศัตรูกันอยู่คนละข้างกันแต่เรื่องราวมันมีกลับลมคมในซับซ้อนและมีตัวละครที่เกี่ยวข้องมากกว่านั้นนะครับมันจะมีตัวละครที่ทำให้เราสับสนมีตัวละครที่ทำให้เราสงสัยในความสัมพันธ์ของคนแต่ละคนการเดินเรื่องที่ดูเหมือนจะงงแต่ว่าพอไปมามันก็ไม่งงนะครับชวนให้เราติดตามเรื่องได้ตลอดเวลาแล้วก็มีความตื่นเต้นทุกวินาทีนี่คือฉากที่อี้ป๋อกำลังเผชิญหน้ากับญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นการมาเจริญสัมพันธไมตรีหรือว่ามาร่วมดื่มเหล้าด้วยกันเฉยๆก็ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์เอาเองนะครับในตัวอย่างหนังถ้าเราได้ชมแล้วเราจะเห็นว่าไม่มีบทสนทนาเลยแม้แต่คำเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าหนังต้องการฉายให้ได้เป็นวงกว้างในตลาดโลกมีหลายครั้งแล้วนะครับที่นำเสนอตัวอย่างให้ชาวโลกดูโดยที่ไม่มีบทสนทนาเน้นแต่ฉากแอคชั่นไปเราจะเห็นการต่อสู้ระหว่างเหลียงเฉาเว่ยกับหวังอี้ป๋อนะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้เราเห็นการสปอยของสแตนดี้ไปแล้วว่าหวังอี้ป๋ออยู่ข้างญี่ปุ่นดังนั้นเรื่องนี้ญี่ปุ่นจะเป็นพระเอกหรืออย่างไรก็ต้องไปชมในโรงภาพยนตร์อาเหลียงของเราจะเป็นจีนเป็นตัวร้ายหรือไม่หรือว่าหวังอี้ป๋อคือตัวร้ายอันนี้เราก็ต้องไปดูเอาเองนะครับไม่รู้อะไรเลยเนี่ยพี่โอว่ามันสนุกแต่จะให้สปอยความรู้สึกเล็กน้อยสำหรับแฟนๆของทั้ง2ดารานำก็ได้นะครับคนที่ชื่นชอบเหลียงเฉาเว่ยหรือชื่นชอบหวังอี้ป๋อเนี่ยชมภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ผิดหวังในบทบาทการแสดงของเขาแน่นอนครับแล้วก็พี่โอเชื่อว่าจะไม่เสียใจในบทบาทของทั้ง2คนด้วยไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนสำหรับท่านที่คาดหวังฉากความโหดร้ายของสงครามโดยเฉพาะความโหดร้ายของทหารญี่ปุ่นในสงครามจีนเนี่ยรับรองว่าเรื่องนี้ก็ได้เห็นไม่แพ้เรื่องอื่นๆที่เราเคยได้ดูมาแล้วแน่นอนครับคะแนนความชอบที่พี่โอมีให้ต่อเรื่องนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ยจากทั้งนักวิจารณ์และประชาชนใน IMDb เยอะนะครับพี่โอชอบเรื่องนี้ถึงขั้นให้ได้8 เต็ม 10คลิปนี้พี่โอทำหลังจากที่ได้ไปดูภาพยนตร์มาแล้วหลายวันนะครับมีพูดสดแค่ตอนต้นประมาณ 4-5 นาทีหลังจากนั้นก็เก็บภาพแล้วก็มาตัดต่อใส่เสียงลงไปใหม่ตอนนี้กว่าที่จะได้ลงคลิปเนี่ยก็มีคะแนนของเว็บมะเขือ Rotten Tomatoes ออกมาแล้วน่าตื่นตะลึงพอสมควรครับเพราะว่าคะแนนจากนักวิจารณ์ได้สูงถึงกว่า 70% เท่านั้นยังไม่พอคะแนนจากประชาชนยังสูงถึง 98% นับว่าสูงมากนะครับสำหรับหนังจากภาพยนตร์จีนแผ่นดินใหญ่เรื่องนี้หลังจากออกฉายในตลาดโลกแล้วคาดว่าน่าจะทำรายได้จากคนทั้ง2กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบเหลียงเฉาเว่ยที่มีอายุประมาณ30 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มที่ชอบหวังอี้ป๋อมีอายุ30 ปีลงมาใครที่ไม่รู้จักหวังอี้ป๋อนะครับเป็นผู้ใหญ่อายุมากแล้วพี่โอก็ไปค้นข้อมูลมาเพราะจริงๆพี่โอก็ยังไม่ค่อยรู้จักรู้แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นไอดอลคนสำคัญของจีนและเกาหลีด้วยเขาอยู่ในวงบอยแบนด์จีนเกาหลีชื่อวงว่า UNIQ ครับเป็นทั้งนักร้องนักเต้นและแรปเปอร์รวมทั้งเป็นนายแบบในเวลาเดียวกันมีผลงานภาพยนตร์มาแล้วเป็น10เรื่องนะครับโด่งดังทั้งในประเทศจีนและประเทศเกาหลีครับและหลังจากที่พี่โอได้ชื่นชมผลงานของเขาเรื่องนี้แล้วก็คงจะต้องตั้งใจติดตามผลงานของเขาต่อไปและส่วนเด็กๆที่รู้จักพี่เหลียงเฉาเว่ยแค่จากเรื่องชางชีแสดงเป็นพ่อชางชีแค่นั้นยังไม่พอนะครับเด็กๆลองไปย้อนคล้นดูคลิปเก่าๆพี่โอได้มีเรื่องของเหลียงเฉาเว่ยมากมายโดยเฉพาะหนังของหว่องกาไวนะครับผลงานผ่านมาแล้วเป็นร้อยเรื่องได้รับรางวัลสำคัญมากมายแล้วตอนนี้ก็เป็นดาราที่โกอินเตอร์ไปแล้วอีกคนหนึ่งเข้าร่วมจักรวาลมาเวลไปแล้วด้วยโค่นคนพยัคฆ์ Hidden Blade หรือหูหมิงเนี่ยจะเข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่20เมษายนทั้ง2ภาษานะครับคือทั้งภาษาจีนแมนดารินและภาษาไทยความยาว2ชั่วโมง8นาทีประเภทชีวิตประวัติศาสตร์และระทึกขวัญสำหรับท่านที่ชื่นชอบดาราทั้ง2ท่านและชื่นชอบภาพยนตร์ชีวิตสงครามจีนก็น่าจะชอบเรื่องนี้เหมือนเช่นเคย
เลยครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้แล้วพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆครับใครที่ดูได้จนถึงท้ายคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามก็กรุณากดด้วยนะครับจะได้เจอกันในคลิปอื่นๆได้ง่ายขึ้นครับขอบคุณครับสวัสดีครับ